ไข่เล็กๆมันมากอร่อยพูดมาจ้ะข้าวไม้เป็นมันมากไข่เน้นๆแต่ทุกคนแซ่บมากน้ำตำล้วนๆจ้ะมาแซ่บๆกันจ้ะมาเลยจ้ะนะจ๊ะอืม